มาครับกับข้าวเที่ยงครับมื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันนะครับเนาะนี่ครับโคตรเครื่องนี่เลยครับก๋วยเตี๋ยวเบิ้งลูกชิ้นแคบหมูอืมให้มาแบบโอ้โหเต็มเลยครับข้างล่างนี่ยังมีเนื้อตุ๋นอีกนะครับนะก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นครับแต่ว่าลูกชิ้นสุดยอดเครื่องเต็มทั้งแคบหมูทั้งลูกชิ้นครับมากินก๋วยเตี๋ยวกันครับมื้อนี้ก็ใกล้สิ้นเดือนแล้วนะครับเนาะหวยสิออกแล้วกินก๋วยเตี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวมื้อหลังเขาจะกินดีๆเดี๋ยววันที่1เขาก็รวยละไม่ใช่วันที่1นี่เป็นวันแรงงานเนาะหวยบ่ออกมื้อนี้ถ่ายวันที่29นะครับนะถ่ายคลิปนี้วันที่29มื้อก๋วยเตี๋ยวผมเยอะมาก40 บาทนอกจากลูกชิ้นแล้วข้างล่างก็ยังมีเนื้อตุ๋นนะครับไฮไลท์เลยกินแต่ลูกชิ้นนี่ก็อิ่มแล้วแหละแซ่บเด็ดกินได้ข้าวอะไรก็เบื่อนะเป็นเมนูมาเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ที่เห็นท้องผมใหญ่ๆเนี่ยผมใส่อ่าที่รัดหลังนะที่ดัดหลังปวดหลังครับไปขี้มามันยอกปวดหลังเลยเลยต้องใส่ที่รัดหลังไว้หลายคนถามว่าบ้านไม้ตีพิจารณ์นี่เป็นบ้านไม้ครับนะนั่นเป็นห้องพักผมมาเรียนอยู่สระบุรีซื้อครับมาเรียนซื้อนะเรียนจบก็ต้องไปอยู่บ้านเก่าลูกชิ้นเอ็นครับก๋วยเตี๋ยวใส่พริกเผา
สีมันเข้มเลยจะมันตกเด็ดกับเขาอยู่นี่ก็ขายถึงนะเขาแกง2 อย่าง30 บาทเขาราดแกงนะ2 อย่าง30 บาทถึงมากมันถึกเราได้หน่อยนะครับถึกได้หลายทางนะข้าวจานนึงกินอิ่มพอดีอ่ะแล้วแม่ค้าจะสวยความนะเขามีลูกสาวมันมี2 ร้านขายข้าวตรงที่ผมไปเรียนอ่ะแล้วก็มีลูกสาวทั้ง2 ร้านเนี่ยงามเขาจะแข่งกันนะลูกค้าคนใดมากแบบใดกันไปฟังนั่นเนอะเพราะว่าฝีมือกับเขามันจะคือกันแหละเอาใส่เบิ้งแม่ค้าเอาว่าตัวที่บุกเบิดบุกเบิดครับกินพวกนี่เบิดกันกินลูกชิ้นกินนี่เบิดเลยว่ากินอิ่มๆเลยแล้วของเรียนไปนั่งรับอ่ะเดี๋ยวผมสินั่งอยู่แถวหลังๆนะเวลาไปเรียนนั่งอยู่ไหนก็ได้มันหลับก็ได้ข้างหน้ากินไปมาเบิดอีหลีว่าบัดเนี่ยเอาเบิดกับเบิดว้าเบิดอีหลีบัดเนี่ย
ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับนะขอบคุณที่ติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณอีหลีครับขอบคุณครับ